เซอร์พี่ EP2 และพี่ก็กวนชิปอย่างนั้นแหละเราจะไม่พูดก็คือคราวนี้เราจะไปนะที่ NCT กันเอาบินดิเข็มทิศไปยังเข็มทิศอยู่กับตัวติดตลอดโอเคเราไปไหนนะตรงจำได้แล้วนี่ตามมา follow me where are you หรือยูจะนำไอจะได้ TP ไปหา TP ได้เดี๋ยวไปเอง เดี๋ยวมันอยาก TP เร็ววะเร็วเฉยดูอะไรไปก่อนแล้วกันโอเคอันนี้ก็นี้ TP ไปแล้วนะโอเคไปนี่คือเกาะที่เคยลุยมาแล้วไม่เชื่อก็ดูตรงบ้านเห็นตรงนี้เป็นที่เป็นอะไรเล็กๆนี่ได้แต่ไม่รู้มันคือซีดอะไรนะไอซีดนี่ไม่รู้เข้าใจป่ะนะก็คือแบบเกาะแบบนี้รูปร่างแบบนี้มันเรียกว่าเกาะอะไรนั่นแหละมันแบบเกาะพิสดารมากดันนะก็เคยปักทองเจอฟักทองเจอลาเจอม้าอะไรไปแล้วลาก็ตายไปเลยไปไหนอยู่ไหนแล้วเนี่ยใช่ป่ะไม่หนูไม่ใช่อันหนึ่งนั้นดูชื่อโฮซี่เบเกอร์780582รู้สึกจะหลงแล้วเนี่ยวะถ้านี่แบบเหมือนไม่ใช่ TP ดูกับมันมีของว่ะดูชื่อหน่อยดูชื่ออยู่โคซี่แล้วไงนะดูชื่ออยู่ก่อนดูชื่ออยู่ดูชื่ออยู่ไม่เป็นไรไม่ต้อง TP ก็ได้เดี๋ยวยู TP ตามไอมาไหมแป๊บหนึ่งเมื่อกี้อยู่ไหนนะเมื่อกี้อยู่ไหนโอเคถึงแปะดูชื่ออะไรดูชื่อยูหน่อยเดี๋ยวว่าTP ดูชื่ออยู่โคซี่เว้นทิ้งดาบไปโอ้ยังอยู่ดูชื่ออะไร BAKE เบเกอร์7อะไรชื่อยูชื่อยูดูชื่อก่อนดูกด S เก็บนั่นน่ะ ECP ไม่ใช่ไอ้น่ะไอ้คอนโซลก่อนที่มันเซตติ้ง780 852ไปโอ้ยชั่วอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ข้างในนั่นแหละโอ้ยชั่วจริงๆจะขึ้นยังไงบินไงรออะไรทำอะไรเนี่ยโอเคไม่ปักท็อตในเลยมืดก่อนหน้านั้นใครทำไอ้เนี่ยอยู่ไงโอเคเราจะไปบุกหา NCT แล้วกันนะใน EP3 ต้องเข้าใจเราต้องหาหมู่บ้านซะก่อนหมู่บ้านที่มันทีบอร์ดแบนไดมอนด์บอร์ดแบนอยู่ไหนนะแป๊บยูผ่านมาหาสมุนมาเปล่านะจำไม่ได้แป๊บหนึ่งสว่างยังถอยก่อนปกติก็อย่างนี้อยู่แล้วนะเจอหมู่บ้านหนึ่งแต่ไม่ใช่อยู่ใกล้หมู่บ้านนั่นแหละแต่มันไม่ใช่ทีบอร์ดแบนมองดีมองดีมองลีไม่เจอสักทีเจอแล้วเนี่ยฮะไดมอนด์บอร์ดแบนเนี่ยแบบเคยหาตรงนี้แล้วนะไม่เจอสักทีมันกวนโอเคถือว่าวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ Channel David Fire Gamer และอย่าลืมติดตามคุณไวท์แคสเตอร์ก็ได้สำหรับวันนี้บ๊ายบายรอ EP3 นะ